วันทูจีวันไหนเว้ยวันนี้แล้วมายังอะไรกันเลยเปิดแล้วก็สมุยมันมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นต้องอยากไปที่ทำให้คุณนั้นต้องติดใจมาชวนผมดูวันชุดโตโนพาอะไร This love is really hard to find somehow it's riding on the town ก็สมุยเป็นแค่เพียงก่อนหนึ่งดูคืนด้านขวาทะเลอ่าวไทยหาดทรายสวยไม่เป็นรองใครมีแค่เพียงต้นเท้าและยิ่งทั้งมวลที่ส่องออกไปในบ้านผมมันดังกว่าใครเรื่องขึ้นลาวใครนั้นไม่กับใครจึงอยากให้ผมพาไปมันมีอะไรที่บ้านผมที่เกาะสมุยมันมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นต้องอยากไปที่ทำให้คุณนั้นต้องติดใจมาช่วยผมดึงอะไรไปฟังคิดไหมเดี๋ยวดึงไหนล่ะโดยตรงนั้นแล้วกันคือว่าไปเบรกตอนไหนไลน์บอกอะไรขึ้นแล้วเป็นแค่เพียงก่อนหนึ่งอยู่ใต้พ้นท้องทะเลอ่าวไทยสวยไม่เป็นเราใครจนเสียงล้นคนไทยทุกคนรักอยากไปคนไทยคนบ้านเนี่ยคนไทยคนมึงอย่า